คลิปนี้นะครับก็จะสาธิตว่าโดรนเนี่ยที่ติดreceiver ของพันไทยที่เป็น RTK โมดูลเนี่ยที่มันจะให้ GPS คาดกับ GPS เนี่ยที่แม่นยำสูงเนี่ยนะครับพอติดเข้าไปที่โดรนแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่จะบินกลับมาที่จุดเดิมได้แม่นยำขนาดไหนนะครับแผ่นกระเบื้องที่วางอยู่ที่พื้นสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือเพื่อเอาไว้มาร์คให้เราเห็นด้วยตาเปล่าว่านี่คือจุดมาร์คนะถ้าเดี๋ยวมันบินกลับมาจอดที่จุดเดิมเป๊ะเนี่ยก็แสดงว่าการที่โดรนมันบินออโต้กลับมาโดยอ่านพิกัดจาก RTK เนี่ยนะครับมันมีความแม่นยำขนาดไหนเพื่อจะพรูฟให้เราเห็นนะครับเดี๋ยวจะเริ่มทดสอบบินให้ดูนะครับเชิญครับก็บินออกไปนะครับเดี๋ยวจะสั่งให้ return home บินกลับมาที่โฮมจุดเดิมเป็นออโต้นะครับเดี๋ยวดูว่าจะมาจอดที่แผ่นกระเบื้องตรงเป๊ะขนาดไหนนะครับตอนนี้เรารับสัญญาณตัว receiver จะรับสัญญาณเป็นค่าแก้นะฮะเพื่อให้พิกัด RTK ป้อนให้กับโดรนตัวโมดูลคอนโทรลเลอร์ของโดรนรีโมทวางอยู่ที่พื้นนะครับไม่มีคนบังคับนะฮะอันนี้เป็นออโต้จริงๆนะครับแล้วเขาก็เซตให้เป็นซอฟต์แลนดิ้งด้วยนะครับก็คือค่อยๆลงนะครับแบบนิ่มนวลนะครับดูว่าเป๊ะเท่าไหร่นะครับโอเคก็ลองเดินเข้าไปถ่ายใกล้ๆหน่อยครับดูว่ามันห่างเท่าไหร่กะด้วยสายตาน่าจะไม่เกิน30เซนนะที่จะชิปไปไม่เกิน30เซนก็ถือว่าดีมากนะครับน่าจะดีมากโอเคครับขอบคุณครับ